สวัสดีครับผมบิลลี่พัชนนท์นะครับรับบทเป็นคุณใหญ่หรือว่าเจ้าหมื่นเสมอใจราชแห่งวังหลวงสวัสดีครับเบฟธนทัศน์พันวิริยากุลนะครับรับบทเป็นแก้วตาครับค่ะสวัสดีค่ะแพรเนยทวีอารยพัฒน์นะคะในซีรีส์อสงไขยรับบทเป็นโสภีค่ะสวัสดีค่ะลูกน้ำออนทารานะคะในซีรีส์เรื่องอสงไขยนะคะน้ำก็รับบทเป็นฤดีค่ะครับก็สวัสดีนะครับผมกินิวัฒน์นาคนวลครับรับบทเป็นก้านครับเป็นเพื่อนที่เป็นนายรำที่อยู่คณะเดียวกับฤดีแล้วก็แก้วตาครับผมครับผมเฮงนะครับรับบทเป็นแสนนะครับแสนก็จะเป็นบ่าวคนสนิทของคุณพระนายครับซึ่งคุณใหญ่เป็นคนรักอิสระครับรักในความถูกต้องเขาเป็นคนหัวสมัยใหม่เพราะด้วยความที่เขาไปเรียนต่างประเทศมาเลยทำให้มีความคิดที่จะไม่ค่อยเหมือนกับคนในเมืองสักเท่าไหร่ครับแก้วตาเนี่ยเป็นนางรำในคณะละครของหลวงสนอวันหนึ่งก็เหมือนได้ไปเจอความรักที่มันอบอุ่นจนกระทั่งที่ว่าพบเจอกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่วุ่นวายกวนใจหลายอย่างเลยแก้วตาเป็นเด็กที่ร่าเริงสนุกและมีความอ่อนต่อโลกมีความสดใสอินโนเซนต์มากสำหรับแก้วตาคือความรู้สึกของเขาในหลายๆอย่างที่เขาแสดงออกมามันจะมีความเพียวของข้างในหัวใจความรู้สึกของแก้วตาเยอะมากๆสูงมากๆครับ ตัวละครโสภีนะคะก็จะเป็นผู้หญิงมีรูปร่างที่สวยงามคือเขาเป็นคนที่ลายค่ะไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นก็แล้วแต่คือเขาก็จะแบบเพราะอะไรทำไมแล้วทำไมฉันไม่ได้ล่ะในเมื่อฉันไม่ได้ฉันก็ต้องจัดการกับทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็นคาแรคเตอร์หลักๆของโสภีค่ะฤดีเนี่ยก็จะโผล่มาทั้งหมด2ชาตินะคะชาติแรกเนี่ยจะเป็นนางรำนะคะที่อยู่คณะเดียวกับตัวแก้วตานะคะก็คือเป็นเพื่อนสนิทของแก้วตาแล้วก็เป็นคนอ่อนโยนเป็นคนมองโลกในแง่ดีเป็นคนที่ซื่อมากๆค่ะชาติที่2เป็นเพื่อนสนิทของแก้วตาเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะมีความแบบว่าเป็นสาวทันสมัยมากขึ้นเป็นคนรักเพื่อนมากๆแล้วก็เป็นคนใจกล้าค่ะก็คือเรียกได้ว่าตัวละครแต่ละชาติเนี่ยก็คือไม่เหมือนกันเลยตัวละครเหรอครับก็เป็นคนตรงๆเป็นคนรักเพื่อนครับรักใครแล้วรักจริงครับผมคาแรคเตอร์ก็จะเป็นบ่าวที่แบบว่าหนึ่งเลยคือเขารักคุณพระนายมากเพราะว่าคุณพระนายเลี้ยงดูเขาตั้งแต่เด็กนะครับปกป้องเจ้านายแล้วก็ไม่ว่าคุณใหญ่อยากจะได้อะไรเนี่ยไอ้แสนเนี่ยจะไปหามาให้ครับเป็นเรื่องราวของคุณพระนายไปพบนางรำฉุยฉายตอนแรกคิดว่าเป็นผู้หญิงดันเป็นผู้ชายซึ่งมันยิ่งทำให้เขาชอบมากกว่าเดิมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งความรักคือความรักนั่นแหละครับเรื่องราวทั้งหมดก็คือเป็นความรักวุ่นวายของคุณพระนายกับแก้วตาที่เป็นนางรำนั่นเองซีรีส์อสงไขยนะครับก็เป็นเรื่องราวความรักของคุณพระนายแล้วก็แก้วตาหลายอย่างที่เกิดเหตุการณ์ที่เป็นโศกนาฏกรรมจนมีการข้ามภพข้ามชาติมาก็ยังมีเรื่องราวอะไรอย่างนั้นพัวพันติดมาอยู่ซีรีส์อสงไขยนะคะก็จะเป็นเรื่องของความรักของคนสองคนค่ะแต่ว่าถ้าเขาจะรักกันอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะดังนั้นมันก็ต้องมีตัวจีดค่ะก็อย่างเราเนี่ยแหละค่ะที่คอยขัดขวางจัดการในเมื่อรักกันใช่ไหมต้องผ่านชั้นไปก่อนแหละใช่ค่ะเป็นเรื่องราวความรักนะคะของคุณใหญ่กับแก้วตานะคะที่เขารักกันมาตั้งแต่ชาติแรกแล้วก็ต้องมีเหตุที่ทำให้ได้แบบว่าพัดพรากจากกันแล้วก็ได้กลับมาเจอกันชาติที่2ค่ะก็เป็นความรักของคนสองคนนะครับที่มีมาตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบันครับผมสั้นๆนะครับซีรีส์อสงไขยเป็นเรื่องราวของความรักที่แบบว่าอินฟินิตี้ครับไม่มีเรื่องของเวลามาเป็นข้อจำกัดขึ้นชื่อว่าความรักแล้วไม่ว่าจะนานแค่ไหนคนสองคนก็จะกลับมาเจอกันครับมีความสตันและรู้สึกยากมากคือไม่ได้มีแค่เรื่องรักอย่างเดียวมันมีการเล่นเรื่องยุคสมัยเข้ามาซึ่งในเรื่องนั้นจะมีตั้ง3ยุคการที่เราจะโฮตัวละคร1ตัวมันก็ยากอยู่แล้วนะคุณพระนายในช่วงต้นรัชกาลที่6ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่เขาเสียชีวิตเป็นวิญญาณก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าโอ้โหเราต้องทำเวิร์กช็อปกับตัวละครนี้เยอะมากๆจะบอกว่าตอนก่อนอ่านบทอ่านนิยายมาก่อนมีความที่ทำไมคนคนหนึ่งมันถึงต้องมาเจอเรื่องอะไรหนักหนาสาการขนาดอย่างนี้เลยในมุมมองของ
ผู้กำกับพี่ใหม่เปลี่ยนเป็นบทละครที่มันกลมกล่อมแล้วก็มีความโรแมนติกคอมเมดี้แทรกเข้าไปด้วยจากที่ในนิยายมันเครียดมากมันจากที่มันเป็นตัวหนังสืออะแล้วเราได้ทำกันบ้านเราได้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ส่งให้เราทำงานได้ดีมากๆเลยครับ ได้อ่านบทครั้งแรกอะตื่นเต้นมากแล้วก็แบบดีใจมากๆที่แบบได้รับบทโสภีเพราะว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งแรกค่ะในการที่แบบมาเล่นร้ายเล่นซีนอารมณ์แบบเยอะๆเลยค่ะทุกคน บทเป็นอะไรที่แบบสนุกมากๆสนุกตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มถ่ายแล้วก็คาแรคเตอร์ที่ได้รับอะค่ะก็คือรู้สึกว่าท้าทายมากๆเพราะว่าปกติแล้วตัวน้ำเองจะได้รับแต่เป็นแบบคาแรคเตอร์เป็นแนวคอมเมดี้แล้วพอเราจะต้องมาเล่นเป็นแบบพีเรียดด้วยแล้วก็รับบทเป็นผู้หญิงที่แบบเรียบร้อยพูดน้อยอ่อนหวานก็รู้สึกว่าท้าทายแล้วก็อยากเล่นมากๆค่ะตอนได้อ่านบทครั้งแรกเหรอครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นแล้วก็เฮ้ยเราจะทำมันได้ดีหรือเปล่าด้วยความที่เราเป็นมือใหม่เนาะก็ประมาทลนบางครั้งอะไรเงี้ยครับ เฮงรู้สึกว่าบทมันมีความน่าสนใจมากครับแต่ละเส้นเรื่องตอนแรกอ่ะบทมันไม่ได้เขียนออกมาเสร็จเลยเราค่อยๆอ่านไล่ไปแล้วเรารู้สึกว่าเรารอลุ้นตลอดว่าเฮ้ยตอนต่อไปจะเป็นยังไงเราอยากรู้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะจบตรงไหนแล้วเรื่องของไทม์ไลน์เวลามันจะสำคัญมากกับเรื่องอสงไขยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจดูแล้วก็ค่อยๆลำดับไปกับพวกเราแล้วจะทำให้ซีรีส์มันสนุกมาก เอาจริงๆผมเชื่อมาเสมอว่าในทุกๆตัวละครมันจะมีเอลิเมนต์ต่างๆที่ตรงกับเราคือตัวละครเขาเลือกเราในการที่จะรับบทเหมือนอยู่หลายอย่างนะถ้าใครได้สัมผัสตัวตนของผมแล้วก็ได้ไปดูในซีรีส์ก็จะได้เห็นว่าตัวคุณพนายก็จะมีความเป็นแบบบิงตัวบิลลี่พัชนนท์เข้าไปอยู่ด้วยต่างค่อนข้างเยอะนะครับมันจะมีบางเส้นบางจุดที่อาจจะใกล้เคียงแต่ว่าศาสตร์ของนาฏศิลป์เนี่ยมันไกลตัวเราแบบมากๆที่เขาบอกว่าเป็นศาสตร์แห่งการฝึกฝนปราณีตอย่างเงี้ยเข้าใจเลยว่ามันยากจริงๆแล้วมันต้องใช้ความอดทนแตกต่างแบบมากเลยค่ะเพราะว่าเราก็ไม่เคยร้ายขนาดเนี้ยเราถึงร้ายขั้นที่แบบฆ่าคนอ่ะเราแพรว่ามันน่าจะแบบร้ายเกินเบอร์ไปหน่อยนะคะแต่ว่าเท่าที่ถ่ายอ่ะคือแบบสนุกมากแล้วก็เป็นซีนอารมณ์เยอะมีทั้งแบบแค้นแบบร้องไห้แค้นแบบผิดหวังแล้วก็แค้นที่แบบจะฆ่าดังนั้นคือแบบอารมณ์มันสุดมากๆเลยค่ะทุกคนแตกต่างเยอะมากฤดีเป็นคนที่ทำอะไรช้ามากเขาจะแบบมองโลกในแง่ดีมากๆใส่ซื่อมากๆคือเป็นแบบไม่ทันคนเลยคือมองทุกอย่างเป็นแบบทุกคนหวังดีกับตัวเองหมดมองทุกอย่างเป็นเรื่องแบบโลกในแง่ดีหมดต่อให้คนคนนั้นจะทำอะไรกับเราไม่ดีแต่เราก็มองว่าเขามีเหตุผลที่เขาทำแบบนั้นซื่อจนบางครั้งตัวเรารู้สึกว่าแอบแบบทำไมขัดใจนิดนึงว่าทำไมเธอถึงซื่อขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความแตกต่างก็อย่างที่บอกเลยว่าเราเป็นคนข้างๆที่จะทันคนแต่ฤดีคือไม่เลยแตกต่างกันมากอยู่นะครับเพราะว่าก้านเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนตรงๆเป็นคนที่แบบว่าใจกล้าแบบถ้าเกิดไม่พอใจใครนี่คือเขาก็จะเป็นคนที่แบบโผงผางไปเลยอะไรเงี้ยแต่เราเป็นคนที่แบบว่าเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยไม่ค่อยกล้าที่จะแบบอะไรกับใครเงี้ยครับค่อนข้างที่จะตรงกันข้ามกันครับผมจริงๆแล้วแสนไม่ต่างจากเฮงเท่าไหร่เลยจะมีแค่อย่างเดียวที่ไม่เหมือนกันก็คือวิธีการพูดเนาะเพราะว่าแสนจะเกิดในช่วงนั้นเขาก็จะเป็นศัพท์แบบขอรับกระผมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ว่าที่เหลือก็คือค่อนข้างจะคล้ายเฮงหมดเลยครับอย่างแรกเลยก็คือคำพูดจะมีสมัยในยุคร.6 ก็มีการพูดใช้คำในแต่ละชนชั้นไปอีกยากตรงที่เราไม่สามารถอิมโพไว้เป็นคำพูดทั่วไปในสมัยที่เราใช้ได้เพราะฉะนั้นการอิมโพไว้เนี่ยมันยากมากๆเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของตัวละครที่มีความที่ผมต้องเล่นหลายตัวเพราะฉะนั้นในการถ่ายทำครับมันไม่ได้เรียงว่าซีนนี้เป็นคุณใหญ่ร.6 ซีนนี้เป็นคุณใหญ่ร.9 ซีนนี้เป็นอาจารย์เปรมซีนนี้เป็นคุณใหญ่เป็นพระวุฒิอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้แหละคือการที่เราจะต้องเล่นกับมันและทำการบ้านกับมันส่วนอีกเรื่องหนึ่งเครื่องดนตรีซึ่งผมไม่เคยเล่นเครื่องดนตรีมาก่อนเลยคือมันไม่ใช่แนวผมมากๆคุณพนายเขาเล่นระนาดแล้วก็ซออู้แอบยากอยู่ในการที่จะจับท่าทางแล้วก็เล่นให้มัน
ให้มันแบบดูเหมือนแบบโปรเฟชชั่นอลอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ยากที่สุดเลยเนี่ยคือการรำสิ่งที่เบบเรียนมานั่นก็คือการรำฉู่ฉายพราหมณ์ใช้เวลารำประมาณ8 นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับเบบไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเหนื่อยแค่ไหนในการรำ1 ครั้งอะเพราะว่าสรีระต่างๆของท่าทางอะมันเป็นเฉพาะทาง แล้วมันก็มีความเหนื่อยล้าและเมื่อยพอสมควร อันนี้คือยากที่สุดเลยสำหรับแก้วตา ส่วนสิ่งที่รองลงมาเลยนะ การที่เราจะต้องต่อสู้กับร่างกายตัวเองในวันที่เราถ่ายทำกันวันหนึ่งเนี่ย15 ซีนเป็นอย่างต่ำๆเนี่ยติดต่อกัน3 วัน 4 วันอย่างเงี้ยเป็นว่ายากมากๆ ในชาติแรกที่เราต้องเล่นเป็นนางรำคือเราอะเคยรำมาก่อนก็จริงแต่ว่านานมากแล้วตั้งแต่สมัยประถมแล้วทีเนี้ยมันจะต้องมีซีนที่จะต้องแบบไปรำอันนี้เป็นสิ่งที่ยากแล้วก็เรื่องของภาษาที่ผ่านมาเราเล่นคาแรคเตอร์เป็นแบบคอมเมดี้มาตลอดมันทำอะไรเร็วฉึบฉับพูดเร็วคิดเร็วทำเร็วแต่พอมาเป็นฤดีจะทำอะไรช้าแต่ถามว่าความเหนื่อยระหว่างเล่นตัวนี้กับตัวอื่นที่เป็นคอมเมดี้มาเหนื่อยเท่ากันเลยของฤดีเนี่ยจะเหนื่อยข้างในมากๆหมายถึงว่าภายในเหนื่อยแต่เอาเตอร์ข้างนอกเขาแค่แบบน้อยแค่นั้นแหละแต่ข้างในเขาแบบอะไรเยอะแยะไปหมดเหนื่อยมากๆเหมือนกันใช่ค่ะอุปสรรคมันก็มีเยอะมากครับด้วยความที่ต้องจำบทต้องแบบอารมณ์นี้มันต้องรู้สึกยังไงนะแบบเวลาเข้ากับพี่คนนี้เราต้องเป็นยังไงนะคือก้านจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับคือมันมีหลายอย่างมากครับผมรู้สึกว่ากองนี้อุปสรรคน้อยมากคือมันเป็นอุปสรรคปกติของการออกกองอยู่แล้วเช่นว่าอากาศมันจะร้อนเราต้องแต่งตัวแบบนุ่งชุดไทยไปบู๊กันในป่าอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องของปกติของการออกกองครับแต่ว่ากองเนี้ยอุปสรรคน้อยมากแล้วก็สนุกมากวัฒนธรรมประเพณีในยุคสมัยนั้นซึ่งการเล่นพีเรียดผมรู้สึกว่ามันเป็นความสวยงามภาษาการแต่งตัว energy ในการคอมมูนิเคตกันของตัวละครที่มากกว่าที่เราคิดมากๆชอบอันนี้นะผมชอบความรักของคุณพระนายกับแก้วตามันเป็นความรักที่เพียวมากๆเลยมันเป็นความรักที่มองแก้วตาเป็นมนุษย์คนหนึ่งและเรารู้สึกว่ารักกับเขาอ่ะอบอุ่นอ่ะมันความรักที่เพียวแล้วบริสุทธิ์มากๆอ่ะชอบมากเลยเด่นเลยนะครับความรู้สึกรักคนหนึ่งโดยที่มีข้อจำกัดมันมีข้อยกเว้นมันมีอุปสรรคมันผูกพันไปโดยไม่รู้ตัวแล้วมันก็ใช้คำว่ารักเขาไปแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นรักแบบอยู่เหนือเงื่อนไขอยู่เหนือกฎเกณฑ์เรามองตัวละครแล้วว่าคนหนึ่งอ่ะมันจะรักแล้วมันจะทุ่มเทให้กับคนที่เขาเพิ่งมาพบเจอกันได้ขนาดนี้เลยหรอว่ารู้สึกว่าควอลิตี้ตรงเนี้ยของแก้วตามันเอามาใช้ได้กับหลายๆสิ่งที่เราจะใส่ฟิลเตอร์ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบแล้วเราอยากที่จะแบบว่าอยู่ใกล้ๆใช้ชีวิตไปกับมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าควอลิตี้ของแก้วตาว่าสอนแบบได้ดีมากเลยของแพรรู้สึกว่าแพรมีความแน่นเกี่ยวกับตัวละครตั้งแต่แรกช่วงที่ได้อ่านบทอะช่วงนั้นบทจะมาประมาณ3 ตอนซึ่งโสภียังน้อยอยู่แต่ว่าแพรโชคดีที่ได้ไปเรียนการแสดงค่ะแล้วแบบคุณครูสอนการเข้าถึงตัวละครเราต้องปูพื้นฐานอะไรแบบนี้แล้วแพรรู้สึกว่าแพรแน่นมากๆแพรพร้อมที่แบบ5 4 3 2ตึ๊ดเป็นโสภีได้เลยแต่ผู้กำกับจะบอกว่าแบบแพรมาเต็มแพรมาเยอะเขาก็จะแบบบางซีนบางครั้งเขาก็จะบอกว่าแบบผ่อนลงนะเบาลงหน่อยนะลูกอะไรอย่างเงี้ยแบบมันแน่นเกินไปใช่ค่ะหลายอย่างเหมือนกันความคิดหรือว่าอะไรในตอนเล่นมันจะแตกต่างจากตัวอื่นที่เราเล่นมากๆแล้วก็เราได้รู้ศัพท์อะไรใหม่ๆที่เป็นของแบบสมัยก่อนที่เขาใช้กันแบบพูดยากมากคำว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณอะไรเงี้ยมันแปลว่าเหมือนแบบนั่งสมาธิเพื่อระลึกชาติใช่อันเนี้ยก็เพิ่งรู้แล้วก็ต้องพูดด้วยก็แอบแบบว้าวเนี่ยเรื่องภาษาที่ได้รู้มาใช่ค่ะแล้วก็แบบนาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ยที่เราก็ได้รู้มาเพิ่มจากที่เราเคยรู้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หลักๆเลยที่ได้เรียนรู้คือเป็นเรื่องของภาษาครับผมมันเป็นภาษาของแบบโบราณนะครับที่มันจะมีความแบบ
ไม่เหมือนภาษาในปัจจุบันผมก็เลยรู้สึกว่ามันยากครับแล้วก็บวกกับการรำด้วยครับขนาดตัวผมเองที่เรียนรำมาแต่พอเข้าฉากอย่างเงี้ยผมก็มองว่ามันก็ยังยากอยู่ดีครับผมแสนสอนให้ผมได้รู้จากความสัมพันธ์ที่นอกเหนือจากครอบครัวแล้วอ่ะมันยังมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งที่มันลึกซึ้งมากๆแล้วก็มันใกล้ชิดแทบจะเหมือนครอบครัวเลยมันรู้สึกเหมือนกับว่าทำเพื่อใครสักคนที่เรารักจริงๆที่เขามีบุญคุณกับเราอะไรประมาณนี้ครับ เรื่องภาษาเนาะภาษาในการใช้พูดคุยกัน แล้วก็ถ้าในมุมนักแสดงก็คือก็ต้องใช้คำให้มันถูกต้องความยากที่เพิ่มขึ้นไปอีกนอกจากการเป็นพีเรียดปกติก็คือการเล่นกับยุคสมัย 1และภาษาแล้วเราก็จะต้องแบบว่าทำการบ้านแล้วก็พูดถ่ายทอดแสดงออกมาให้มันกลืนเข้าไปในแบบเส้นเรากลืนเข้าไปในร่างกายแบบความนึกคิดของเราให้ได้มากที่สุดเลยแปลว่าเรื่องภาษายากมากที่สุด สำหรับแพรน่าจะเป็นคำค่ะมันเป็นคำแบบย้อนยุคกลับไปแล้วก็บวกกับว่าเราคงไม่คุยกับใครแบบเจ้าค่ะเจ้าขาท่านคุณพ่อเจ้าคะคุณพี่เจ้าขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะมีคำแบบเรียกสถานที่เรียกตัวละครหรือคำราชาศัพท์นิดหน่อยซึ่งมันยากสำหรับเราค่ะแต่ยังโชคดีที่ว่ามันยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วมันก็สามารถใช้คำแบบปกติคำทางการได้ หนึ่งเลยคือเรื่องภาษาแล้วก็เรื่องของแบบกิริยามารยาทอย่างนี้ดีกว่าแบบคนสมัยก่อนเขาจะแบบพูดช้าๆเรียบร้อยพูดน้อยๆบางสิ่งบางอย่างเราอยากจะพูดออกไปแต่เราไม่สามารถพูดไปได้เพราะเราไม่รู้ว่าสมัยก่อนแบบเขาพูดกันหรือเปล่าแบบแม่หญิงเขากล้าพูดขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทำการบ้านค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันแล้วก็ทำตัวเองลงให้ช้าลงตามคาแรคเตอร์อันนี้คือสิ่งที่ต้องปรับความยากผมว่าจะเป็นเรื่องของพีเรียดครับในเรื่องของการรำอย่างเงี้ยครับผมว่ามันยากนะเพราะว่าการรำเนี่ยมันต้องใช้เวลาฝึกนานครับกว่าจะแบบรำได้แต่ละเพลงนี้มันนานมากแล้วก็ปรับตัวเยอะครับก็พยายามอ่านบทเยอะๆคุยกับพวกรุ่นพี่ที่เขาเคยเล่นมาก่อนครับว่าเอ้ยจริงมันต้องทำยังไงมันต้องแบบเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคุยกับทีมงานการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับความยากของผมนะยศถาบรรดาศักดิ์นี่สำคัญมากเราต้องเรียกชื่อให้ครบคุณใหญ่อะถ้าเป็นผมกับเขาก็จะคุยกันว่าคุณใหญ่ถ้าเรียกแทนเขากับคนอื่นก็จะเป็นคุณพระนายแต่ชื่อเต็มเขาคือเจ้าหมื่นเสมอใจราชเราไม่สามารถที่จะเสียสมาธิได้เลยมันต้องเป๊ะมากครับเฮงก็พยายามที่จะพูดคำที่แสนติดปากบ่อยขึ้นเช่นแบบขอรับเปลี่ยนจากคำว่าครับเป็นขอรับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พยายามอิมพอไวส์ตัวเราที่เป็นเฮงแต่เราพูดแบบแสนอะไรเงี้ยโดยการคุยกับพี่บิลลี่ไปด้วยทำให้แบบว่าเราจะได้เข้าตัวละครได้ง่ายขึ้นทุกคนนักแสดงทุกคนต้องบอกว่าถ้าพูดเรื่องพีเรียดปุ๊บก็คือเรื่องภาษาไม่พอเรื่อง energy ข้างในการพูดบางครั้งนะอยู่นิ่งๆมันยากกว่ามี dialog พูดคือตอนเล่นในหัวของผมมันก็ต้องเล่าเรื่องตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยได้เจอแก้วตาแล้วเขากลับมาแล้วนะไม่ได้เจอกันตั้งนานนู่นนี่ไม่งั้นคุณจะยืนแห้งยืนในซีนเนี้ยมันไม่ได้เครื่องดนตรีนี่แหละเพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่คอนเซิร์นเพราะว่าด้วยการเล่นอุปกรณ์อะไรพวกนี้มันจะต้องมีความที่ว่าจะต้องเป๊ะเนาะในท่าทางถ้าใครเล่นเป็นเขาก็จะแบบว่าตรงนี้ไม่ถูกนะตรงนี้ไม่ถูกนะอะไรอย่างเงี้ยรีเช็คกับตัวเองตลอดถ่ายคลิปตัวเองตอนซ้อมเงี้ยแล้วก็มาจัดท่าถูกท่าทางเพราะว่ากลัวออกไปแล้วจะโดนว่าอะไรอย่างเงี้ยคาแรคเตอร์ของตัวละครในแต่ละตัวไม่ใช่แค่แก้วตาตัวละครอื่นๆที่มีการข้ามภพข้ามชาติแล้วเปลี่ยนตัวละครไปเป็นคนละคนเลยมันทำให้นักแสดงเนี่ยจะต้องทำการบ้านในตัวละครนั้นๆภพชาตินี้คาแรคเตอร์เป็นอย่างนี้ภพชาตินี้เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันที่นักแสดงจะต้องทำการบ้านแล้วก็คราฟงานชิ้นเนี้ยออกมาให้มันชัดเจนแล้วก็ขาดกันมากที่สุดความท้าทายของแพรจริงๆแพรรู้สึกว่าการใช้อารมณ์การใช้ความรู้สึกการพูดแบบเฉยๆพูดแบบทั่วไปพูดกับคุณพี่คุณพ่อก็จะเป็นฟีลแบบลูกคุณหนูพูดเอาแต่ใจนิดหน่อยก็จะทั่วไปเลยค่ะแต่เมื่อไหร่ที่เราได้ปะทะอารมณ์ปะทะความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณพี่หรือแก้วตาคือแบบท่าทางสีหน้าเราต้องมาแล้วแค่แบบ
ทุกครั้งที่เข้ากับแก้วตาเนี่ยน่าจะมาทุกอย่างจะมาแล้วก็จะแบบมึงนี่นะอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะนี่ว่าบทนี่แหละบทตัวเดอะดีเองอ่ะเป็นอะไรที่พี่น้ำเล่นครั้งแรกด้วยคาแรคเตอร์แบบนี้เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่ท้าทายแล้วก็คิดว่าทำออกมาได้เต็มที่แล้วก็คิดว่าทุกคนจะต้องชอบในพาร์ทแล้วก็คาแรคเตอร์ใหม่ๆที่แบบพี่ได้นำเสนอไปผมท้าทายทุกอย่างเลยนะเพราะว่าด้วยความที่ผมเป็นแบบเด็กใหม่ไงมันแบบคือทุกอย่างมันแบบใหม่ไปหมดแล้วก็ตื่นเต้นไปหมดเลยครับแต่ว่าโชคดีหน่อยที่มีรุ่นพี่แบบพวกพี่บิลลี่คุณเฮงอะไรเงี้ยช่วยแบบว่าช่วยสอนเราอ่ะผมก็รู้สึกว่าตอนแรกก็คิดว่าต้องเกรงแน่เลยอ่ะแต่พอเข้าฉากจริงๆแล้วเขาก็แบบทำให้เราเห็นเลยว่ามันไม่ได้ต้องเกรงอะไรขนาดนั้นมันเป็นสนุกมันทำแบบสนุกครับสำหรับเฮงน่ะเฮงรู้สึกว่ามีนักแสดงหลายคนน่ะที่เป็นนักแสดงเบอร์ใหญ่มากแล้วเราเห็นเขามาตั้งแต่แบบแต่เด็กเห็นเขาในจอแล้ววันหนึ่งที่ต้องมาเล่นกับเขาจริงๆมันมีความประหม่าอยู่พอสมควรครับมันมีความคนละเลเวลอยู่พอสมควรมันแบบว่าโอ้โหของจริงเขาทำกันประมาณนี้นี่เองซึ่งนั่นก็เป็นข้อดีเพราะว่าเราได้ observe ว่าคนเก่าๆคนเก่งๆเนี่ยเขาทำงานกันยังไงเราก็แอบขโมยวิชาเขามาใช้ครับเรื่องนี้ผู้กำกับหรือทีมงานต่างๆเขาคิดออกมาแล้วแต่ละซีนมันออกมาภาพสวยแล้วทุกอย่างมันคือศิลปะมันมีซิมโบลิกต่างๆให้ทุกคนติดตามรวมถึงความสนุกความน่ารักโรแมนติกคอมเมดี้เข้ามาด้วยการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเป็นอะไรที่น่าดูเหมือนกันถ้าทุกคนได้ดูซีรีส์อโศกไขยอ่ะงานภาพอ่ะการเล่าเรื่องในลำดับภาพอ่ะดีมากๆสถานที่โลเคชั่นหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเซตอัพขึ้นมาครับมันเชื่อว่านี่แหละเรือนขาวที่ฉันฝันถึงมาตลอดพิธีการงานรื่นเริงต่างๆของคนในยุคนั้นที่ทำให้เห็นถึงวัฒนธรรมการใช้ชีวิตเป็นอะไรที่สวยงามดูแล้วแบบเพลินตามากๆอันเนี้ยรอดูเลยอยากให้ทุกคนได้ติดตามทุกตอนทุกฉากทุกวินาทีเลยอ่ะเพราะว่าได้ถ่ายทำอ่ะมันแบบตื่นเต้นตลอดแล้วภาพสวยแพรเป็นหญิงสาวในเรื่องนี้ใช่ไหมคะก็จะแบบมีความแต่งตัวมีความที่ทันสมัยจัดจ้านในแบบยุคนั้นนะคืออยากฝากทุกตอนทุกบทเลยอ่ะทุกคนแบบอยากให้ติดตามไม่อยากให้พลาดทุกตอนเลยค่ะฝีมือนักแสดงนี่คิดว่าทุกคนเอาอยู่จะได้เห็นอะไรที่มันแบบสมัยนี้มันไม่ได้เห็นแล้วก็เสื้อผ้าสวยเนื้อเรื่องที่แบบสนุกมากๆนี่อ่านครั้งแรกยังรู้สึกเลยว่าเนื้อเรื่องแบบสนุกแล้วคิดว่าทุกคนจะต้องชอบค่ะแน่นอนครับเรื่องหนึ่งที่คุณจะเจอแบบพิเศษแน่เลยคือการได้เห็นการร่ายรำดนตรีไทยที่เป็นเสน่ห์ของสมัยก่อนได้แบบอย่างแน่นอนครับผมบอกเลยนะว่าหนึ่งเลยครับนักแสดงเราคับข้างมากขนมานี่คือแบบว่าพี่บีแม่ต้อมมีผู้กำกับที่เก่งอย่างพี่ใหม่นะครับนักแสดงทุกคนมีความสามารถและมีฝีมือครับทุกคนพลาดไม่ได้เด็ดขาดครับตอนแรกกดดันเพราะว่าแบบปุ้มกับเบอร์ใหญ่เลยอะเป็นฟีลกดดันที่อยากเรียนรู้จากเขาพี่ใหม่น่ารักพี่ใหม่เขาเข้าใจนักแสดงทุกคนตอนคุยเรื่องตัวละครเนี่ยโอ้โหพี่ใหม่ตีความได้แบบคุณใหญ่ก็ทำอย่างนี้ได้นี่หว่าคุณใหญ่ในยุคนี้เขาทำแบบนี้นะแต่คุณใหญ่ในยุคนี้เขาไม่ทำแบบนี้นะพี่ใหม่เขาจะมีอะไรที่มันแบบใส่เข้ามามันทำให้ตัวละครมีชีวิตมากขึ้นแล้วก็มันทำให้ตัวละครไม่ตายเขามี energy ดีๆให้กับนักแสดงแล้วก็ทีมงานอยู่ตลอดมันคือประสบการณ์ที่ดีเลยอะพี่ใหม่เก่งมากคือดีใจนะอันดับแรกอะแว็บแรกเลยนะพอได้ยินชื่อพี่ใหม่จะมากำกับซีรีส์ให้เราหรออย่างเงี้ยตอนแรกแอบไม่เชื่อเราก็เห็นผลงานของพี่ใหม่มาว่าเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่โปรเฟชชั่นอลมากในการทำงานเราแอบเกรงเลยหลังจากที่ดีใจแล้วอะเบบรู้สึกว่าพี่ใหม่อะมีความเป็นครูอยู่ในตัวสูงมากๆมีอย่างหนึ่งที่แบบพี่ใหม่ครับเป็นคำพูดของพี่ใหม่ที่พี่ใหม่เขาพูดมาบอกว่าเบบลืมสิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังและตั้งใจที่จะทำอันนั้นออกไปก่อนว่าความเป็นพีเรียดอ่ะมันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปอิงมันพี่ทำซีรีส์พีเรียดให้กับคนยุคนี้ดูเท่ากับว่าการตีความอ่ะ
มันก็จะต้องเป็นในรูปแบบของที่คนยุคนี้เข้าใจเบลก็ได้กลับมาคิดแล้วก็ตกตะกอนกับคำพูดของพี่ใหม่แล้วเบลว่าว่ะนี่แหละคือวิสัยทัศน์ของผู้กำกับซีรีส์พีเรียดมือวางอันดับต้นของประเทศไทย แวบแรกนะคะทุกคนเราได้ยินชื่อเสียงของพี่ใหม่มาอยู่แล้วเราก็ได้ติดตามผลงานเขาแล้วเรารู้สึกว่าเราดีใจมากๆที่แบบเราได้เรียนรู้กับเขาได้เรียนรู้แบบการทำงานหรือว่าการเข้าเป็นแบบตัวละครอย่างเงี้ยพี่ใหม่สอนแพรดีมากการเข้าถึงอารมณ์หรือว่าการทำงานในกองเงี้ยคือแบบสนุกมากค่ะทุกคนแล้วก็ได้เรียนรู้แบบแน่นๆเลยเราเหมือนเราได้ซ้อมทุกคนซ้อมแบบฉันก็แบบดาราคนนึงนะแบบได้เล่นบทสำคัญได้แบบเรียนรู้กับพี่ใหม่อะค่ะแล้วแบบชอบมากแล้วทุกครั้งในการเข้าซีนอะพี่ใหม่จะแบบบอกอารมณ์มาความต้องการของผู้กำกับว่าแบบพี่อยากได้แบบนี้นะพี่ขอประมาณนี้แล้วแบบเขาเป็นโสภีได้แบบแค่เล่ากับเราอะแต่หน้าเขาออกมากค่ะแบบพี่ใหม่ได้ทุกตัวจริงๆในเรื่องนี้ค่ะดีใจมากตื่นเต้นมากเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าพี่ใหม่เขาเคยทำเรื่องบุพเพสันนิวาสมาเนาะแล้วแบบพอรู้ว่าได้ทำเนี่ยคือดีใจมากแต่แบบตอนแรกคิดว่าพี่ใหม่ดุเพราะว่าพี่ใหม่หน้าดุแต่พอทำงานด้วยจริงๆพี่ใหม่น่ารักมากแล้วพี่ใหม่เก่งมากแล้วก็แบบไม่เคยดุนักแสดงทุกคนเลยมีแต่แบบว่าให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็แบบใจเย็นคือเก่งมากรู้สึกว่าทำงานกับพี่ใหม่แล้วแบบสบายใจแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานกับพี่ใหม่อีกค่ะโหอันนี้เป็นอะไรที่ผมโคตรดีใจครับเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูละครครับชอบดูละครเรื่องแบบอ๋อเจ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้ว่าแกเป็นคนแบบกำกับเนี่ยโคตรดีใจอะโคตรแบบนี่เป็นแบบประสบการณ์ในชีวิตที่มันโคตรจะมีโอกาสที่ดีอะครับเพราะแกใจดีมากครับแกใจดีมากตรงไหนที่เราไม่เข้าใจแกก็อธิบายให้เราเข้าใจตรงไหนที่เราแบบงงๆแต่แกก็บอกให้เราทำให้ได้ครับดีครับเป็นประสบการณ์ที่ดีครับนี่คือผู้กำกับบุพเพสันนิวาสนะครับผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนต้องเคยดูอ่ะเพราะในยุคนึงมันดังมากๆแล้วก็นี่เราจะได้ทำการแสดงให้กับผู้กำกับบุพเพดูหรือนี่มันก็มีความตื่นเต้นเหมือนกันนะว่ากดดันพอสมควรครับพี่ใหม่เหมือนพระเหมือนพี่ชายเหมือนคนที่คอยปกป้องคนในกองพี่ใหม่เขาจะมีออร่าที่แบบพี่ใหม่เป็นคนพูดเพราะมากครับอันนี้คืออย่างหนึ่งคือที่แบบว่าไม่ว่าหน้าเซตจะวุ่นวายแค่ไหนหรือสถานการณ์ในกองมันจะเครียดแค่ไหนพี่ใหม่จะเป็นคนหนึ่งที่แฮนเดิลมันแล้วก็จัดการทุกอย่างแล้วก็ใช้คำพูดทำให้ทุกคนแบบคลามลงแล้วก็พี่ใหม่เป็นคนที่ให้อิสระในการเล่นพอสมควรทำให้เราแบบว่าได้ช้อยอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้ประสบการณ์กับการทำงานแบบที่ใช้คำว่าทำงานกับของจริงนะครับครับผมโหทุกคนเต็มที่มากนะทุกคนเต็มที่สุดๆเวิร์กช็อปกันเยเบฟเนี่ยก็เรียนรำมาเกือบปีนะอยากจะถ่ายทอดตัวละครแก้วตาออกมาได้แบบเต็มที่มากที่สุดก็ต้องชื่นชมเบฟตรงนี้ด้วยคุณเฮงเพื่อนซีของคุณใหญ่เนี่ยทุกคนจะไม่เคยเห็นเฮงในบทแบบนี้เลย energy แบบนี้เลยนี่คงเป็นการบ้านที่เขาทำมาและเขาตั้งใจถ่ายทอดตัวละครของตัวแสนออกมาได้น่ารักมากฤดีผมไม่ค่อยได้เข้าด้วยแต่ว่าก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวน้ำนะเล่นเป็นฤดีที่แบบเรียบร้อยมากเรียบร้อยแบบเหมือนผ้าแบบพับไว้ในสมัยร.6 พีเรียดแบบเก่งมากพี่แพรก็ เล่นเป็นโสภีได้แบบมันไม่ใช่ตัวร้ายที่แบบแหกปากโวยวายอย่างเดียวอะมันจะมีการใส่อะไรซ่อนเข้าไปซึ่งเราเห็นแหละว่ามันมีการทำการบ้านมาอย่างดีแม่ต้อมโอ้โหระดับแม่ต้อมอ่ะผมก็รู้สึกได้ถึงการที่เขาทำการบ้านอะไรต่างๆอ่ะแม่เก่งมากในการที่แบบว่าในเข้าซีนนี้มันมีเรื่องราวอย่างนี้แล้วแม่เขียนตัวละครออกมาได้แบบน่าดูมากๆนี่แหละของจริงพี่บีนี่โอ้โหโคตรขังเลยพี่บีสร้างตัวละครได้แบบโคตรขังเลยขอเล่าคนนี้อีกคนพี่อาร์โอ้โหเป็นพี่เลี้ยงของผมกับเบฟเลยพี่อาร์นี่เก่งมากๆเขาก็จะคอยสอนว่าจังหวะนี้มันต้องนี้นะมันต้องสวนมันถึงนู้นนี้มันถึงจะเป็นความคอมเมดี้ที่แบบว่าพี่ใหม่เขาต้องการอะไรเงี้ยโอ้โหขอบคุณพี่อาร์มากที่ทำให้แบบซีนมันดูน่าดูขึ้นเยอะเลยเพราะพี่เขาต้องคอยช่วยดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงที่ทุ่มเทกับการทำงานหลายๆคนนักแสดงรุ่นคุณแม่รุ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับทุกๆคนพี่ต้อมพี่อาอีกหลายคนเลย
พี่แอมแปลอย่างเงี้ยโอ้โหกองถ่ายของพี่ใหม่อ่ะมีความโปรเฟชชั่นอลมากๆเอาจริงๆป่ะมันได้ทุกอย่างที่ต้องการที่แพลนไว้ได้เบรกดาวน์ในแต่ละคิวโอ้โหแปลว่าแบบโอ้โหเก่งมากเลยนะการแสดงของนักแสดงทุกๆคนนะครับพี่ใหม่เปิดโอกาสให้มีการผิดพลาดกันเกิดขึ้นได้มีการลองผิดลองถูกกันหน้างานบ้างพอมันแอคชั่นไปแล้วมันมีช้อยส์นี้ว่ะที่เป็นรู้สึกว่ามันน่าสนใจพี่ใหม่ก็บอกว่าลองขายมาดูลองทำให้ดูสิอะไรอย่างเงี้ยแบบดีครับมันทำให้เราพัฒนาฝีมือของตัวเองขึ้นไปบิลลี่พัชชานนท์คนนี้นะครับเว็บบอกเลยว่าเขาสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองไปในคาแรคเตอร์ที่เขาได้รับบทบาทอ่ะค่อนข้างแบบเกือบ 100% เลยอ่ะมองไปมองมาก็ไม่ได้นึกถึงว่านี่คือคนที่ชื่อบิลลี่อ่ะคุณใหญ่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่แพรนี่เชื่อเลยอ่ะว่าพี่แพรอ่ะคือโสภีอ่ะดีมากๆเหมาะมากๆแล้วเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะหลังจากเนี้ยถ้าได้รับชมอ่ะอาจจะอินมากเลยแหละว่าทำไมโสภีถึงทำอย่างนี้กับแก้วตาทำไมโสภีถึงแบบว้ายร้ายขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนรอดูครับเพื่อนนักแสดงนะคะอยากจะบอกว่าทุกคนตั้งใจมากทั้งพี่บิลลี่ทั้งเบฟทั้งน้องเฮงน้องน้ำคือแบบทุกคนเต็มที่ด้วยความที่แพรได้เข้าซีนกับพี่บิลลี่เยอะเราก็จะคุยเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วแต่ความรู้สึกของเราอ่ะมันจะแบบเราอยากเป็นคู่มั่นคุณพี่เราก็จะทำทุกอย่างให้เพียบพร้อมแบบคุณพี่เจ้าขาอยากได้อะไรคอยแบบเทคแคร์ดูแลแต่พอมันที่เข้าพาร์ทที่มันใช้อารมณ์กันมากอะแพรรู้สึกว่าพี่บิลลี่ส่งแพรดีมากๆจนแบบโหพี่บิลลี่มาขนาดนี้เลยเหรอเราก็จะแบบดรอปไม่ได้ค่ะเราก็จะสู้กลับไปแล้วเรารู้สึกว่าโหได้แบบเข้าซีนกับพี่บิลลี่เต็มๆอ่ะรู้สึกว่าโหพี่บิลลี่เก่งมากถ้าเป็นพาร์ทของเบฟในพาร์ทที่เกี่ยวกับอารมณ์ละกันค่ะเบฟส่งให้แพรดีอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเบฟเก่งเฮงกับน้ำอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็ส่งดีมากแต่แพรจะบอกกับน้องๆพี่ๆเสมอว่าแบบถ้าหลังกล้องแพรมีความแบบสายตาแบบร้ายหรือสายตาไม่ดีอ่ะให้แบบสะกิดหรือเตือนแพรด้วยนะบางทีบางครั้งเราก็กลัวว่าแบบเราเผลอไปมองคอนเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ นี่คิดว่าทุกคนน่ะเต็มที่หมดแล้วก็ทำหน้าที่แล้วก็พาร์ทของตัวเองได้แบบดีแล้วก็อย่างสุดความสามารถมากๆทุกคนดูแบบว่าเตรียมตัวในส่วนของตัวเองมาได้แบบว่าค่อนข้างที่จะ 100% เลยค่ะอย่างของเบฟอย่างเงี้ยที่เราเห็นเลยก็คือเบฟเรียนรำมาเกือบปีเพื่อซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็แบบเบฟก็จากวันแรกจนวันที่ได้ถ่ายกันจริงๆอ่ะคือเบฟรำสวยขึ้นแบบมากพี่เฮงอย่างเงี้ยด้วยความที่พี่เฮงเขาจะเล่นเป็นฟิลบ่าวเนาะเขาก็ที่เห็นก็คือความทุ่มเทก็คือนี่ว่าในเรื่องของภาษาละกันที่แบบว่าพูดกับพี่บิลลี่ก็จะเป็นอีกแบบนึงพูดกับเบฟก็จะเป็นอีกแบบนึงเนี้ยค่ะแล้วก็อย่างของแพรอย่างเงี้ยสิ่งที่เห็นเลยก็คือแพรเหมือนเทิร์นมาเล่นเป็นตัวร้ายครั้งแรกนี่ก็เห็นความที่แบบแพรมีความแบบเตรียมตัวมาดีแล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะเครียดเหมือนกันตอนที่ได้คุยกันว่าแบบด้วยความที่เขาเล่นร้ายครั้งแรกเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็เอาจริงก็ทุกคนดูแบบมีสิ่งที่ต้องเตรียมตัวมาทุกคนเลยแล้วก็อย่างพี่บิลลี่อย่างเงี้ยที่เห็นได้ชัดเลยก็คือแบบเรื่องภาษาพี่บิลลี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เล่นพีเรียดก็คิดว่าเขาก็เตรียมตัวในเรื่องของแบบด้านแบบการจำบทการทำการบ้านกับบทมาอย่างดีใช่ค่ะต้องบอกว่าทุกคนเต็มที่มากๆครับทั้งในเรื่องของนักแสดงในเรื่องของคอสตูมแล้วก็ในเรื่องของแบบทีมงานทุกคนตั้งใจมากครับอย่างพี่บิลลี่อย่างเงี้ยเวลาเจอแกก็จะแบบท่องบทอ่านบทคุณเฮงอะไรทุกคนก็คือตั้งใจมากคอสตูมอะไรก็จะแบบมาคอยจับเสื้อผ้าตลอดครับแล้วก็พี่ใหม่ก็คือจะคอยบอกนู่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยครับพี่บิลลี่เหรอครับพี่บิลลี่ก็จะชอบแซวพี่บิลลี่ก็จะแซวแบบกล้ามใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับแกก็ชอบไปเดินบีบกล้ามอะไรเงี้ยด้วยความที่ในเรื่องเราปะทะกันบ่อยอะไรเงี้ยแกก็ชอบมาแซวกล้ามใหญ่ก็ไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยส่วนคุณเฮงก็เป็นฟีลแบบให้กำลังใจกันครับคุณเฮงก็คุณทำดีมากไม่รู้ว่าทำดีหรือเปล่าแต่เขาก็จะบอกว่าคุณทำดีมากอะไรอย่างเงี้ยคุณเบฟก็จะเข้าบทด้วยกันบ่อยนะครับก็จะได้คุยกันตลอดว่าตรงนี้มันต้องยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยครับคุณเบฟก็จะตั้งใจมากตั้งใจครับแกจะแบบทำสมาธิก่อนที่จะมาเจอกันตลอดบางทีก็เก่งอ่ะเขาจริงจังแต่เราแบบเราจริงจังเท่าเขาหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณน้าวก็สนิทกันครับแกชอบแบบมาชวนคุยเรื่องน้ำหอม แก
แกว่าเคยฉีดหรือเปล่าอันเนี้ยแกก็จะฉีดให้ครับเราก็จะแบบเฮ้ยไม่เคยเลยหลอกให้เขาฉีดน้ำหอมให้อะไรอย่างเงี้ยครับ สนุกดีครับ คือต้องชมทีมงานของพี่ใหม่โปรดักชันทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทีมกล้องทีมกำกับทีมอาร์ตทีมคือทุกทีมเข้าขารู้ใจพี่ใหม่สุดๆเนี้ยแล้วมุมภาพที่ออกมาพี่เพชรเองตากล้องหนึ่งคือแบบว่าเก่งมากๆในการที่แบบว่าหามุมกล้องให้นักแสดงให้แบบดูดีที่สุดต้องชมทีมโปรดักชันมากๆ เรื่องราวของเสื้อผ้าหน้าผมคนในยุคช่วงแบบว่าราชการที่ 6 7 8 ช่วงแกปนั้นอ่ะมันจะแบบใส่เสื้อผ้ากันในลักษณะนี้เราไม่รู้แต่พอเรามาได้เห็นด้วยตาของเราก็รู้สึกว่าโหว้าวมากๆยอมรับเลยว่าทีมแม่จี้ทีมหน้าผมพี่ปอเทียพี่อังอย่างเงี้ยคือเก่งมากๆทีมโปรดักชันของพี่ใหม่เนี่ยมีการวางแผนและเตรียมตัวแบบมาดีในแต่ละวันที่ทำงานอะรวดเร็วแล้วก็ได้มีประสิทธิภาพที่แบบเลิศ โอ้โหโปรดักชันอยากจะบอกว่าสิ่งที่ตะลึงที่สุดคือบ้านของแต่ละคนละกันไม่ว่าจะเป็นบ้านของเราก็แบบหลังใหญ่มากแล้วหนูไม่คิดว่าบ้านโสภีจะใหญ่ขนาดนี้แต่ด้วยความที่แบบบ้านเราก็มียศใช่ไหมคะคุณพ่อก็เป็นคนใหญ่คนโตไหนจะบวกกับพี่บิลลี่อีกก็แบบโหอันนี้คือบ้านหนึ่งแล้วก็เรื่องเสื้อผ้านี่ก็ชอบไม่ว่าจะเข้าซีนอะไรก็แล้วแต่เราก็จะเห็นด้วยตาเนื้อใช่ไหมคะก็ว่าสวยแล้วแต่พอเราไปดูหลังกล้องอะแสงสวยภาพสวยแม้กระทั่งแบบข้างหลังเราต้องเป็นแบบหลอดไฟคือเขาเก็บดีเทลมากๆเลยค่ะทุกคนแอบไปดูหลังมออะทุกคนมันแบบมันจะเหมือนจริงแบบมากๆอะทั้งที่แบบมันก็มีความเซตอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแบบอวย ทีมแรกที่อยากอวยเลยคือทีมเสื้อผ้าแม่สไตลิสต์คือทีมแม่จีจีนี่ก็คือหนูคิดว่าคนที่ทำละครพีเรียดเนี่ยจะต้องทีมแม่จีจริงๆคือเขาแบบรู้ว่าแบบยุคนี้จะเสื้อผ้าใส่แบบไหนผมทำแบบไหนคือเขาทำการบ้านมาดีมากแล้วก็เสื้อผ้าสวยเข้ากับยุคสมัยมากๆซึ่งบางทีหนูยังงงเลยว่าแบบเขาไปหาเสื้อผ้าพวกนี้มาจากไหนทำไมถึงหามาได้คือเก่งมากแล้วก็ทีมที่2ที่อยากอวยคือทีมพวกพี่ๆแบบโปรดักชันจัดไฟคือเขาจัดไฟได้แบบสวยมากเขาทำบรรยากาศอย่างตอนที่แบบผีจะโผล่มาผีคุณใหญ่จะมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้หน้าขนลุกจริงๆแล้วคือจัดไฟแบบรู้เลยว่าบางทีเราถ่ายกันกลางวันแต่เขาต้องจัดไฟให้มันเป็นกลางคืนอ่ะเขาก็สามารถจัดไฟให้มันดูเหมือนเราอยู่ในตอนกลางคืนได้จริงๆแล้วก็ทีมพุ่มกับผู้ช่วยนะคะพี่ใหม่กับพี่ติ่งเนาะก็คือเขาเก่งกันมากๆแบบรู้ทุกอย่างแม้กระทั่งมุมกล้องว่าต้องควรจัดยังไงคือแบบเอาจริงก็เก่งทุกทีมเลยแต่ว่าอันนี้ขอยกตัวอย่างแค่3ทีมละกันทีมกล้องอะไรก็เก่งเหมือนกันใช่ค่ะทีมที่แต่งหน้าทำผมก็คือทุกคนแบบทำดีมากครับรู้สึกว่าเฮ้ยแต่งหน้ามาแล้วหล่อขึ้นวะเนี่ยหล่อขึ้นนะเนี่ย ทีมสถานที่อะไรเงี้ยครับผมว่าเขาจัดหาสถานที่ได้เหมาะสมมากแล้วก็ทีมไฟทีมงานทุกคนทำงานได้รวดเร็วมากครับแบบแสงมันดีมากเลยอะไรเงี้ยครับแบบทีมงานทุกคนก็ดูแบบใส่ใจกับทุกคนครับอย่างที่ทุกคนรู้ว่าการทำซีรีส์เรื่องหนึ่งมันไม่ใช่แค่พาร์ทคนใดคนหนึ่งทุกทีมต้องนำชิ้นงานที่ดีที่สุดของแต่ละทีมเพื่อมาประกอบกันเป็นอสงไขยครับแต่ละชิ้นงานนี่คือมันดีมากเราทุ่มเทกันในพาร์ทของการแสดงที่เรารับผิดชอบพี่ใหม่กำกับดีแสงสีคอสตูมการเซตฉากแต่ละฉากที่ออกมาแล้วทำให้เราเชื่อว่าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆมันทำให้แบบว่านี่ผมอยากดูมากๆครับผมเชื่อว่าสงไขยจะเป็นซีรีส์ที่ดีมากๆเพราะว่าทุกคนตั้งใจมันได้รับความตั้งใจจากทีมงานทุกคนใส่ลงไปผมเชื่อแบบนั้นอยากฝากซีรีส์อสงไขยของพวกเราด้วยนะครับเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้นะครับครบรสมากๆซึ่งทุกคนจะต้องชื่นชอบและหลงรักในทุกๆตัวละครรวมถึงร่วมเดินทางไปกับซีรีส์อสงไขยในทุกยุคทุกสมัยหวังว่าทุกคนจะชอบซีรีส์อสงไขยนะครับก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องอสงไขยด้วยนะครับทีมงานทุกคนรวมถึงนักแสดงทีมโปรดักชั่นทีมทุกฝ่ายเนี่ยตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานนี้ออกมาสู่สายตาให้กับทุกคนได้ดูอย่างแน่นอน
ค่ะก็อยากจะฝากซีรีส์อสงไขยนะคะฝากทุกตัวละครเลยนะคะ เพราะว่านักแสดงทุกคนเนี่ยตั้งใจมากๆ แล้วก็รวมกับโสภีนะคะ ที่ทุกคนจะได้เห็นแพรพลิกบทบาทยังไงก็ฝากเอ็นดูโสภีคนนี้ด้วยนะคะ ต่อให้หนูจะไลฟ์ในจอแต่ว่าตัวจริงหนูไม่ได้ไลฟ์ค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากซีรีส์อสงไขยด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ฝาก MV เนาะเราจะมี MV เพลงเนาะ MV เพลงอสงไขยฝากด้วยนะคะแล้วก็สนุกแน่นอนค่ะ ครับยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องอสงไขยด้วยนะครับรับรองว่าทุกคนจะได้ย้อนเวลาไปด้วยกันครับ เวลาเราทำผลงานขึ้นมาเรื่องหนึ่งสิ่งสำคัญของนักแสดงหรือของทีมงานก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้มารับชม แล้วก็จะมีความคิดเห็นหรืออยากแสดงความคิดเห็นติชมได้เลยนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยมาดูซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจสร้างนะครับ มาร่วมดูพร้อมกันในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมฝากอสงไขยไว้ด้วยครับ ทุกคืนวันศุกร์เวลา21:30 ทางช่อง WorkPoint หมายเลข 23 เริ่มตอนแรก 7 พฤศจิกายนนี้